โอ้โหมันนอนสบายขนาดนั้นเลยเหรอครับสบายขนาดนั้นเลยเหรอจุดขอถามคุณมากี่นะครับมันนอนสบายมากใช่ไหมครับโอ้อย่ามายุ่งกับฉัน